ฏิวัติพลังจิตเพื่อปลดล็อกรหัสลับชีวิตสู่ความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตสเตจที่ 3 การปฏิบัติจิตเพื่อที่จะทำให้พวกเราทุกคนเกิดความตื่นรู้และเบิกบานคุณสมบัติอันยิ่งใหญ่ของการวิวัฒน์ไปสู่ความสำเร็จและความโชคดีกระบวนการแห่งชีวิตซึ่งสอดคล้องกับธรรมชาติและเชื่อมโยงไปยังจักรวาลผ่านจิตใต้สำนึกไปสู่จิตเหนือสำนึกอันเป็นการก้าวกระโดดไปสู่วิวัฒนาการที่สูงส่งของมนุษยชาติในการฝึกฝนในสเตจที่ 3 นี้ผมอยากให้พวกเราทุกคนได้เชื่อมั่นในอานุภาพของพลังจิตซึ่งมีผลต่อการยกระดับสนามพลังงานของดวงวิญญาณและกระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึกที่มีประสิทธิภาพที่สุดขอให้ท่านเชื่อมโยงสมาธิจิตของท่านกับผมอีกครั้งและขอให้เชื่อมผ่านการกระตุ้นของดวงวิญญาณโดยหัวใจของท่านแผ่รัศมีของความรักและความสงบอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดขอให้ท่านได้เชื่อมกระแสจิตของท่านกับกระแสจิตของผมผ่านการเชื่อมของดวงตาและหัวใจอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ดวงวิญญาณของเรานั้นคือแสงสว่างดวงวิญญาณของเรานั้นคือจิตประภัสสรและพลังอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากสำนึกสูงส่งของดวงวิญญาณคือพลังงานอันบริสุทธิ์ที่จะกระตุ้นให้จิตใต้สำนึกของเราทุกคนได้รับการปลดล็อกเป็นการปลดล็อกจากความคิดด้านลบเป็นการปลดล็อกจากความกดดันที่ซ่อนเร้นอยู่ในหัวใจของท่านและเป็นการกระตุ้นการทำงานของจิตเหนือสำนึก Super Consciousness เพื่อทำให้เกิดพลังงานของความตื่นรู้และเบิกบานขอให้ท่านเชื่อมกระแสจิตของท่านกับผมอีกครั้งหนึ่งใช้เชื่อมสมาธิของท่านกับการปฏิบัติจิตมีความรู้สึกตัวให้มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างครบถ้วนจากนั้นค่อยๆหลับตาพร้อมๆกับผมเพื่อเชื่อมสมาธิจิตภายในและกระตุ้นการทำงานของจิตใต้สำนึกให้มีประสิทธิภาพในการตอบสนองต่อการดึงดูดความสำเร็จและความโชคดีมาสู่ชีวิตขอท่านหลับตาพร้อมๆกับผมในขณะนี้ ข
รู้สึกกับตัวเองในระหว่างที่กำลังหลับตาภาวนาสมาธิจิตบอกกับตัวเองภายในใจว่าเราคือจิตประภัสสรเราคือแสงสว่างเราคือวิญญาณอันบริสุทธิ์เราจุติอยู่ในโลกใบนี้ก็เพื่อสร้างสมบุญบารมีสร้างสมพลังแห่งความดีและสั่นสะเทือนประจุบวกเพื่อปรับสนามพลังงานของโลกนี้ให้เกิดความรักและความสมดุลที่สุดขณะนี้ยังคงหลับตาและทำสมาธิพร้อมๆกับผมอยู่รู้สึกถึงความสงบสุขที่แท้จริงที่เกิดจากก้นเบื้องของหัวใจและท่านบอกกับตัวเองในใจอีกครั้งว่าท่านจะใช้ชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์โลกนี้อย่างมีความนอบน้อมมีความรักและมีความเมตตาต่อตัวท่านเองและผู้คนในโลกนี้ท่านจะไม่เบียดเบียนท่านจะไม่สร้างความทุกข์ทรมานหรือความกดดันให้กับใครขอให้ท่านยิ้มและอยู่ในสมาธิด้วยการหลับตาเพื่อเชื่อมกระแสจิตภายในกับผมอีกครั้งหนึ่งท่านกำลังเปล่งรัศมีของความรักและความเบิกบานออกจากหัวใจของท่านยิ้มและมีความสงบสุขค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่งช้าๆและเชื่อมกระแสจิตกับผมอีกครั้งหนึ่งขอท่านตระหนักรู้ว่าจิตและวิญญาณของเราทุกคนนั้นเป็นอมตะเดินทางผ่านการเวลามาอย่างยาวนานและดำรงอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดในการเวลาที่ยาวนานดวงวิญญาณของเราไม่เคยเกิดไม่เคยดับสูญไปจากโลกและจักรวาลนี้จิตและวิญญาณจึงเป็นอมตะแต่วันนี้เรากำลังฝึกฝนการหล่อหลอมจิตวิญญาณของเรากับพลังชีวิตในภพชาติปัจจุบันเพื่อที่จะเชื่อมกระแสจิตที่ยิ่งใหญ่ในการปลดปล่อยรับชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และความงดงามให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราขอท่านเชื่อมสมาธิจิตของท่านพร้อมๆกับผมอีกครั้ง
ชีวิตที่ยิ่งใหญ่และงดงามนั้นสถิตอยู่ในตัวท่านเอง ขอเพียงท่านเชื่อมั่นในความรักและความดีมีความศรัทธาที่จะมีชีวิตอยู่อย่างกล้าหาญและมีสติปัญญาที่จะดำรงชีวิตอยู่อย่างมั่นคงและงดงามขณะนี้ให้ท่านเชื่อมกระแสจิตของท่านกับผมอีกครั้งหนึ่งผมจะส่งคลื่นความถี่ผ่านการกระตุ้นของจิตใต้สำนึกด้วยการใช้ฝ่ามือที่เชื่อมกระแสจิตไปยังพลังจิตของท่านไปยังกระแสของดวงวิญญาณของท่านอีกครั้งหนึ่งท่านเชื่อมกระแสจิตไปผ่านคลื่นความถี่ที่ผมกำลังแผ่รัศมีผ่านฝ่ามือนี้ไปยังกระแสจิตหรือว่าไปยังสนามพลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในร่างกายของท่านจะเกิดการสปาร์คและเกิดสนามพลังช็อตขึ้นหรือแม้แต่กระแสอ่อนๆของไฟฟ้ากำลังวิ่งผ่านเข้าไปในกระแสจิตของท่านในขณะนี้ท่านกำลังเชื่อมคลื่นความถี่จากสนามพลังจิตของผมที่เชื่อมโยงกับจักรวาลโดยตรงไปสู่กระแสจิตของท่านขอให้ท่านผ่อนพักตระหนักรู้แล้วก็เชื่อมสมาธิจิตกับผมอีกครั้งเพื่อรับคลื่นความถี่ที่ผมกำลังแผ่รัศมีผ่านสนามพลังจิตด้วยมือด้วยฝ่ามือนี้ไปยังสนามพลังจิตของท่านอีกครั้งหนึ่งขอให้ท่านสัมผัสกับคลื่นความถี่ของจิตที่ผมกำลังเชื่อมสนามพลังทางด้านคลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กโลกไปยังทุกท่านการฝึกฝนการปฏิวัติพลังจิตเพื่อปลดล็อกรหัสลับชีวิตสู่ความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตนี้คือวิทยาศาสตร์ทางจิตของสนามพลังงานจักรวาลซึ่งท่านสามารถฝึกฝนด้วยตัวเองตามคลิปวิดีโอต่อไปนี้ได้และขอให้ท่านหมั่นปฏิบัติจิตด้วยความนอบน้อมด้วยความรักและความเมตตาและขอให้ท่านค้นพบความสุขที่เกิดขึ้นจากหัวใจที่ใสสว่างและเบิกบานของท่านพร้อมทั้งติดตามการฝึกในระดับต่อไปซึ่งเป็นการฝึกในระดับที่ 4จากคลิปวิดีโอตอนต่อไปขอให้ท่านมีความสุขและค้นพบพลังแห่งความรักและความดีจากการกระทำของท่านด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่และงดงามตลอดไปครับ